ครับสวัสดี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 ครับครับบาสครับอัศวพัฒน์ผลวิบูลย์ครับรับบทเป็นกรครับครับไว้ครับธนวัฒน์ชินวัตรครับรับบทเป็นต้นกล้าครับผมกรผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงพอสมควรมีเป้าหมายชัดเจนที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของเขาอะไรเงี้ยครับจริงๆลึกแล้วผมคิดว่าเขาเป็นคนดีนะแต่ว่าด้วยบริบททางสังคมต่างๆมันไทยอ่ะมันแน่นมากเลยมันแบบต่างๆมันกดดันเขาครับผมต้นกล้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีความสุดโต่งชัดเจนในการกระทำของเขาครับเป็นคนแซ่บใช่เป็นคนที่ก็เป็นคนดูดีอะละกันครับเป็นคนดูดีใช่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะครับก็จนก่อนเขาก็มาตกหลุมรักเราเฮ้ยมันเบ้ปากไปมึง พอในวันที่เรารู้ว่าเราได้เล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าดีใจเพราะมันคือโอกาสเนาะที่เราจะได้เล่นอ่ะคือซีรีส์มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะมันทำให้คนดูที่ดูซีรีส์อ่ะมันเติบโตไปพร้อมตัวละครที่เราเล่นอะไรเงี้ยครับเราได้แคส2ตัวละครก็คือตอนแรกเราแคสเป็นวินก็คือเจที่เล่นเนาะแล้วก็เป็นกรที่หลังอะไรเงี้ยครับถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้มีความคล้ายกรขนาดนั้นนะแต่จะมีบางส่วนแหละแน่นอนว่าตัวละครคาแรคเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งของเราที่คล้ายตัวละครนั้นอยู่แล้วบางทีอ่ะผมไม่ได้มองว่าผมมีมุมนี้ของกรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่พี่ปอนเขามองเห็นเขาก็เลยให้เราได้เล่นบทนี้คุณหนิงอะไรเงี้ยครับมันก็แซ่บพอสมควรอะไรเงี้ยไม่ขาเลยวะไม่ขาเลยวะยืนหน่อยอุ้ยเขินจะพูดอะไรแบบนี้เขินจังเลยเอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเล่นซีรีส์4 Minutes พี่ปอนครับเป็นเพราะพี่ปอนเลยพี่ปอนเดินมาเรียกไว้นี่อย่างนี้เลยปอนก็เดินมาในห้องพักอะไรเงี้ยว่าไว้กูมีบทหนึ่งให้มึงแคสนะใน4 Minutesนี่แหละเขาก็บอกว่าแต่มันยากนะคาแรคเตอร์มันก็ค่อนข้างโตอะไรเงี้ยมันก็ชาเลนจ์มึงนะมึงจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ครับ เขาใช่ก็เจอคุณหนิงได้เข้าแคสทั้งพร้อมพี่บาสด้วยแล้วก็พี่เจด้วยนะครับใช่จนก็ได้มาเป็นต้นกล้าดีครับชาเลนจ์ดีครับรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ท้าทายเรามากแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นบทนี้ครับความรวยมั้งเขารวยเหลือเกิน ผมรู้สึกว่ากรเป็นคนจิตใจดี อย่างที่ผมบอกว่าบริบททางสังคมโพสิชันที่เขาอยู่อ่ะมันบีบคั้นเขาจนทำให้เขาเป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งทุกคนอาจจะได้เห็นใน EP แรกเขาจะเล่าแฟลชแบ็กไปเรื่อยๆเนาะทุกคนก็จะเห็นการเติบโตของเขาว่าแรกๆเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเขาได้รับอะไรเข้ามาสิ่งที่เขาต้องทำแล้วสิ่งที่ทำให้เขาไปถึงโกสูงสุดอ่ะมันเลยทำให้เขาไม่สนใจจุดนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของกรคล้ายคือเป็นคนที่จิตใจดีเหมือนกันแต่ด้วยบริบทของผมกับบริบทของเขามันต่างกันผมก็เลยไม่ได้กลายเป็นแบบนั้นผมว่าความเหมือนเนี่ยมันก็คือความตรงไปตรงมาของต้นกล้าและผมก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเวลาแบบรู้สึกอะไรหรือแบบคิดอะไรมาดีแล้วอ่ะก็จะทำในสิ่งที่คิดแบบชัดเจนอีกเรื่องนึงผมรู้สึกว่าจะเป็นมีความอดทนสูงมากๆไอ้ความไม่เหมือนนี่มันก็น่าจะเป็นความบ้าละห่ำมั้งสุดโต่งผมไม่ได้เป็นคนที่ energy เยอะขนาดเท่าต้นกล้าที่แบบสุดโต่งขนาดนั้นอะแต่ต้นกล้าเขามีตรงเนี้ยที่เขาทำแน่ๆซีนแรกจูบเลยอันนั้นคือซีนแรกที่เจอกันนึกออกปะที่แม่งออกเวิร์ดว่ะยังไงดีวะใครก่อนครั้งแล้วแก้มตอบก่อนเลยออกเวิร์ดอะออกเวิร์ดมากมันก็มีความออกเวิร์ดตลอดตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วเนาะแรกๆอะไรเงี้ยมันก็ออกเวิร์ดเพราะว่าผมกับพี่เขาก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นตอนแรกไม่สนิทกับพี่เหรอวะตอนแรกคือก็คุยกันบ้างแต่ก็แบบไม่ได้แบบว่าสุงสิงกันหรือแบบคุยกันบ่อยแล้วพอได้มาก็ต้องเข้าเล่นด้วยกันมันยากไหมผมว่ามันไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเป้าหมายของตัวละครของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่ทดลองก่อนช่วงแรกเราก็ด้วยความที่เราทำการบ้านมาเขาทำการบ้านมาแล้วก็เราก็ต้องเอาไปเสนอกับผู้กำกับเนาะซึ่งบางอะไรบางอย่างมันก็ผู้กำกับก็อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันคือการขายงานคือด้วยความที่มันยังเป็นช่วงแรกอ่ะมันก็ยังมีความเป็นเราอยู่มันยังไม่ใช่ตัวละคร100%นึกออกไหมครับอย่างน้องเคยเล่นมาแล้วอย่างผมไม่เคยเล่นเลิฟซีนกับใครมาก่อนเลยผมก็จะแบบแม่งหาไม่เจอว่ะ นึกออกปะคือครูก็จะพยายามบอกว่าเราต้องหาต้นกล้าของเราให้เจอคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบเราจะไปรักคนหนึ่งอย่างกรรักต้นกล้าเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาแบบ10-20 ปีเราไม่สามารถรักคนนั้นได้แบบที่กรรักหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องหาต้นกล้าของเราให้เจอภาพแรกอิมเมจแรกที่ผมเห็นเขาเป็นพระเอกอะผมไม่รู้ว่าพระเอกนิยามของคำว่าพระเอกของแต่ละคนมันคืออะไรแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเขาจะมีมาดหนึ่งอะที่มันคือพระเอกเนี่ยเรามองแม่งพระเอกว่ะทำไมแบบมันเดินอย่างพระเอกจังวะมันมีของอ่ะมันมีอินเนอร์มันมีแพชชั่นในการแสดงสูงมากแล้วพอเราเข้าซีนกับเขาเราก็สบายใจเหมือนเราเข้าพี่โปอะไรอย่างนี้เลยNC ซีนกับพี่เจซีนที่กรมาหาแล้วทะเลาะกับกรที่เราไล่เขาไปออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันต่อเนื่อง
และซีนนั้นมันเป็นซีนต่อเนื่องแบบยาวมากๆอะไรเงี้ยลองเทคอะอารมณ์มันสวิงมากงงกับตัวเองตอนนั้นนะคือแบบทะเลาะกับเขาเสร็จปุ๊บไอ้นี่เดินมา เรามีอะไรเขาต่อและอารมณ์มันก็เปลี่ยนท่าทางการมีเซ็กก็แปลกเราก็ต้องเกรงตัวเองเพื่อให้เขาแบบผ่อนเขาอะผ่อนแรงเขาแล้วดันกระแทกจริงไงกระแทกจนแบบหลังช้ำอะเป็นแบบพี่เจก็สวิงจริงอะแบบเข้าใจว่าเราเข้าใจเขาเพราะว่าอินไปกับบทบาทอะไรเงี้ยนั่นแหละครับก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากแล้วก็เป็นซีนหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน NC นี่แหละ คือต้องบอกว่าก่อนเล่นน่ะแม่งคือครั้งแรกของเราอะนึกออกปะตอนนั้นเรายังไม่เป็นตัวละครใช่ไหมแล้วก็เชี่ยกดดันว่ะแล้วก็พี่ปอนก็มาบิ้วเลยมึงดูไว้เนี่ยน้องทำดีมากเลยนะกดดันด้วยแล้วก็แบบคือก่อนจะเริ่มตอนเรายังเป็นตัวละครรู้สึกอายเพราะว่าแม่งถอดอะนึกออกปะเราก็แบบไปจูนพังเลยว่าแบบทะเลาะกับตัวเองเลยนะทะเลาะแบบจริงจังนะปอนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงออกมาเลยนะมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะกูไม่รู้มึงอยู่ไหนแต่มึงต้องออกมาเดี๋ยวนี้กูทำกันบ้านกับมึงเยอะมากมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ดึงสักกลิน นึกออกปะพอ5 4 3ปุ๊บแม่งไปเองเว้ยคือเขาจะบีบก่อนว่าโอเคเขาอยากได้ NC ประมาณนี้ภาพประมาณนี้พอถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเปลี่ยนชุดเสร็จนั่งเหม่อแบบเหม่อเลยนั่งแบบเมื่อกี้ที่อะไรวะจริงๆเป็นอย่างนี้จริงแล้วก็แบบไปนั่งเหม่อแล้วแบบจำได้ว่ากลับไปสั่งขนมกินเยอะมากกินแบบโอ้โหตะบะแตกขนมปังโอ้โหน้ำหวานซัดจนแบบมันง่วงแล้วก็นอนไปแล้วก็เลยแบบอ๋อเนี่ยเหรอความต้องการมึงเยอะมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยความอายมันไม่มีอยู่แล้วอะนึกออกไหมรู้สึกมันปะ ไม่อายเลย ความอายมันไม่มีอยู่แล้วอะตอนเล่นด้วยแล้ว ถอดปุ๊บ พอถอดปุ๊บ ไม่เหลือความอายเลย ความเขินอยู่ไหนวะ พอ NC แรกผ่านไป NC 2มันไม่ได้ยากแล้วอะพอเราเข้าไปตัวละครคือเราก็ปล่อยให้เขาทำไป เราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากว่าแบบก่อนมึงยอดจริง อะไรอย่างเงี้ยนี่คือก่อนแล้วเราก็เป็นคนกล้าแบบ100%ได้เพราะก่อนแบบเนี้ยสนุกครับ let's go ฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์เรื่อง4 Minutes นะครับ ถ้าอยากรู้บทสรุปเป็นไงอย่าลืมติดตามครับ บ๊ายบาย